สวัสดีค่ะนึกว่าพาแซบมาแล้วค่ะมากับพี่น้องวันนี้นี่พามากินตำทะเลด้วยค่ะพี่น้องมีบะผลเมนูตำเนาะค่ะอย่าฝ่าเบื่อกันด้วยค่ะพี่น้องโอ้ยอากาศร้อนหลายเนาะค่ะกินตำนี่ล่ะนึกว่ามันจังสีสวงเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะแซ่บๆไปน้ำเน้งมันนี่มาผู้เดียวคือเก่าเนาะค่ะได้พักกวางตุ้งดอกค่ะพี่น้องมาแลดีดเนาะค่ะมันนี้บ่ได้มาละค่ะพี่น้องแก่หลายกินบ่ไหวเนาะค่ะแก่จนแบบหยาบเลยเนาะค่ะหมูกระจกด้วยค่ะพี่น้องถั่วลันเตาค่ะแล้วก็มีผักสลัดคอสนะคะพี่น้องเรดโอ๊กผักบุ้งค่ะเพิ่งเลิกงานมากแล้วค่ะแซ่บช่วงค่ะบัดเนี่ยวันนี้นิ่งใส่เป็นเส้นขนมจีนสดเนาะค่ะ
ร่มพัดเย็นดีคักค่ะ
มีจังไดฝนตกแน่บ่น้อค่ะเพิ่นคือประกาศว่าฝนสิตกหลายพื้นที่เนาะค่ะทางบ้านนี่สระบุรีเนาะค่ะฮ้อนบ่ตกเลยค่ะแห้งคักบ่โอ้ยทั้งมือทั้งซ้อนค่ะบัดนี้ไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้นี่ก็ได้เป็นเมนูตำทะเลเนาะค่ะเป็นกุ้งกับปลาหมึกแซ่บคักเนาะค่ะเป็นเมนูตำกินย่ำได้กระแซ่บเนาะค่ะอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อค่ะอากาศมันร้อนหลายเนาะค่ะพี่น้องบางทีเขาก็บ่คิดอยากเนาะค่ะกินแต่น้ำอิ่มน้ำเบิดมื้อเลยค่ะพี่น้องแห้งน้ำเย็นๆแห้งมักเนาะค่ะกินเย็นจัดไรก็ขึ้นหัวตึบเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปละค่ะสำหรับคลิปนี้นึงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะนึงก็ขอคุณกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้นึงได้เฮ็ดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นึงมาพาแสบลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ